วิธีเลือกสัญญาณ Wi-Fi ให้เหมาะสมกับการใช้งานคุณทราบหรือไม่ True Gigatech Fiber Router อุปกรณ์เชื่อมต่อและกระจายสัญญาณ Wi-Fi สามารถปล่อยสัญญาณได้2คลื่นความถี่ทั้ง5 GHz และ 2.4 GHz เรียกว่า Dual Band เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดคุณสามารถเลือกคลื่นความถี่ของสัญญาณ Wi-Fi ให้เหมาะสมกับจุดที่ต้องการใช้งานในขณะนั้นโดยเข้าไปตั้งค่าการใช้งาน Wi-Fi ในมือถือหรืออุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเลือกคลื่นความถี่5 GHz เมื่อใช้งานใกล้เราเตอร์กระจายสัญญาณ Wi-Fi แรงได้เน็ตเร็วเต็มสปีดหรือเลือกคลื่นความถี่ 2.4 GHz เราเตอร์จะกระจายสัญญาณ Wi-Fi ได้ไกลกว่าแต่ความเร็วในการใช้งานจะน้อยกว่าคลื่น5 GHz นอกจากนี้ True Gigatech Fiber Router ยังช่วยขจัดปัญหาสัญญาณ Wi-Fi รบกวนจากข้างบ้าน